พี่ยอมกลับมาแล้วเหรอจะทำอะไรอ่ะทำอะไรเมื่อเช้าฉันรีบไม่ได้กดเงินและอยากยืมไปใช้ก่อนกลับมาคราวหน้าถ้าไม่ลืมจะคืนให้นายเคยจำได้ด้วยเหรอเงินเป็นของร้านฉันต้องลงบัญชีทุกวันนะร้านนี้ก็ของฉันเหมือนกันเงินของร้านก็เงินของฉันฉันจะเอาเงินของฉันมันเกี่ยวอะไรกับพี่วะหุบปากไปเลยยายบ้าเอาไปไม่ได้นะพวกแกทะเลาะอะไรกันไล่ลูกค้าแบบนี้จะขายได้ยังไงพ่อไอ้น้องบ้ามาขโมยเงินอีกแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฉันขอเตือนนะอย่าพูดว่าฉันขโมยเงินฉันบอกแล้วไงว่ายืมชอบหาข้ออ้างมาฟ้องพ่อไม่รู้เป็นพี่ภาษาอะไรคอยแต่จะทำร้ายฉันคอยแต่จะทำร้ายนายงั้นเหรอถ้าฉันทำร้ายนายฉันคงไม่ทำไมเพื่อจะช่วยนายฉันคงไม่เสียงานหรอกเลิกโทษฉันสักทีเถอะนะเจ้านายของพี่เขาป่วยไม่ต้องการพี่แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะคิดให้ดีๆสิถ้าไม่ได้พวกเราพี่นอนข้างถนนไปแล้วก็จะบ้าหรือไงจะเรื่องมากไปทำไมแกเป็นพี่ต้องยอมน้องสิร้านนี้สักวันก็ต้องเป็นของเขาเพราะเงินของฉันก็คือเงินของเขาเขาอยากได้เท่าไหร่ก็ให้เขาไปสิพ่อตามใจเขาแบบนี้สักวันจะย้อนมาทำร้ายเขานะฉันมีลูกชายคนเดียวฉันไม่ตามใจเขาให้ตามใจใครหรอกได้ยินแล้วนะเลิกว่าฉันสักทีไม่งั้นต่อไปจะไม่มีใครเลี้ยงพี่ยายบ้าเอ้ยพ่อฉันรีบนัดเพื่อนไว้ฉันไปนะพรุ่งนี้จะมาดื่มชาด้วยกลับมาด้วยล่ะอย่าลืมอีกนะมีอยู่ไม่กี่พันฉันเอาไปก่อนนะตัวซวยอย่างแกพอแกมาที่ร้านลูกค้าก็น้อยลงเรื่อยๆทบทวนตัวเองให้ดีหน่อยฉันนัดเพื่อนเล่นไพ่ไว้ฝากร้านให้ดีล่ะไปละไม่เจอกันนานนะที่แท้พี่รับเงิน2 ล้านจากฉันเพราะต้องช่วยน้องชายใช้หนี้พนันไอเด็กบ้านั่นเสียพนันที่มาเก๊าก็เลยไปกู้นอกระบบพอไม่มีเงินคืนก็ถูกจับกลับฮ่องกงมีผู้ชาย2 คนมาตะโกนโวยวายอยู่หน้าร้านทวงหนี้พวกเราบอกว่าถ้าไม่ใช้หนี้ก็เตรียมรับศพได้เลยคนที่พ่อฉันรักที่สุดก็คือน้องชายฉันเขาแก่ขนาดนั้นยอมคุกเข่าต่อหน้าฉันบอกว่าไม่ว่ายังไงฉันต้องหาเงินให้ได้ฉันไม่มีทางเลือกก็เลยรับปากฉันคิดว่าที่พี่รับปากฉันไม่ใช่แค่ช่วยน้องพี่อย่างเดียวคุณอีเหยียนป่วยโรคนี้ฉันคิดว่าเขาต้องเข้ารับการรักษาไม่ใช่สู้กับเธอต่อไปแบบนี้ฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นเขาไม่สนใจสุขภาพตัวเองเพื่อเกลียดคนคนหนึ่งสรุปแล้วที่จริงพี่ทำเพื่อคุณอีเหยียนนี่เองแต่เขาคงคิดว่าฉันหักหลังเขาเพราะเงินแน่ๆเขาไม่มีทางยกโทษให้ฉันถ้าฉันบอกพี่ว่าเขายกโทษให้พี่แล้วล่ะเธอเจอคุณอีเหยียนเหรอพี่หลินหลินฉันอยากกลับเข้าวงการแต่ฉันต้องมีผู้จัดการฉันอยากให้พี่เป็นผู้จัดการของฉันเหรอคุณอีเหยียนบอกให้ฉันมาหาพี่เขาบอกฉันว่านอกจากเขาแล้วคนที่รู้จักฉันดีที่สุดคือพี่ดังนั้นถ้าฉันอยากกลับเข้าวงการแล้วก็ฉันอยากให้พี่อยู่ข้างๆคอยซัพพอร์ตฉันคุณอีเหยียนพูดแบบนี้กับเธอจริงเหรอแต่ว่าฉันเคยหักหลังเขาเธอไม่กลัวอนาคตฉันจะหักหลังเธอเพื่อเงินอีกเหรอถ้าจะให้ฉันเริ่มเชื่อใจคนที่ฉันไม่เคยรู้จักสู้เชื่อใจคนที่เคยสมคบคิดกับฉันดีกว่าถ้าวันหนึ่งพี่หักหลังฉันจริงแล้วก็ถือว่าฉันโง่กว่าพี่แพ้ก็แพ้อย่างเต็มใจว่าไงจะลังเลอะไรอีกหรือว่าอยากเป็นอย่างที่พ่อกับน้องพี่พูดอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตแล้วแกเนี้ยเอาบะหมี่เกี๊ยว2กลับบ้านวันนี้ไม่ขายแล้วอ้าวทำไมอ่ะ
ฉันได้งานแล้ว แล้วนายก็ไม่ต้องมาที่ร้านนี้อีก สักวันร้านนี้ต้องเจ๊งแน่ อ๋อแช่งร้านตัวเองบ้า ๆเจ้านาย ฉันเริ่มงานได้ตลอด แต่ว่าเธอยังไม่ได้บอกฉันว่าเงินเดือนฉันเท่าไหร่ เรื่องนี้ไว้ค่อย ๆ คุยกันดีไหม ที่รัก ลุกมากินข้าวเถอะ ตื่นแล้วเหรอ โอ้หอมจังที่รัก ฉันทำแกงกะหรี่ไก่ที่คุณชอบค่ะ จริงเหรอขอบคุณ หลินหลิน ฮัลโหล อาเป่า เดวิดโทรมาโวยวายอีกแล้ว เขาให้เราตอบภายในคืนนี้ว่าจะไปญี่ปุ่นได้วันไหน เขาบอกว่าจองสถานที่กับกองถ่ายไว้แล้ว ถ้าเราเลื่อนอีก เขาจะยกเลิกงานถ่ายครั้งนี้ เธอก็รู้ว่าเดวิดบ้าแค่ไหน เขากล้าทำจริงๆนะอาเป่า เธอบอกอเล็กซ์หรือยังอะ วันนี้ไม่ไหว พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะบอกเขา ทำไม เขาเมาอีกแล้วเหรออาเป่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะ เอาเป็นว่า พรุ่งนี้ฉันจะบอกเขา พี่เลื่อนเดวิดอีกสักคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะโทรไปขอโทษเขาเอง แค่นี้นะ ฉันคุยเสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวกัน จะบินไปถ่ายโฆษณาที่ญี่ปุ่นเหรอ คุณรู้ได้ยังไงอะ ผมอยู่บ้านเดียวกับคุณนะ ถึงผมจะเมาทุกวันแต่ผมไม่ได้โง่นะ ฉันยังไม่ได้รับปาก เจรจาอยู่ งั้นคุณรับโฆษณานี้สิ คุณคัดค้านมาตลอดไม่ใช่เหรอ คุณเป็นสามีฉันนะ ฉันเคารพความรู้สึกคุณ อาเปา ผมขอบคุณคุณจริง ๆ ผมว่าโลกใบนี้ คุณเป็นคนเดียว ที่เคารพความรู้สึกของผม เดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่หลินหลินให้เขาปฏิเสธ ว่าฉันไม่ถ่ายแล้ว ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้อง ผมบอกให้คุณรับปาก บอกแล้วว่าให้รับปากถ่ายโฆษณานี้ ที่จริงหลายปีมานี้คุณต้องอยู่แต่บ้าน เพราะปัญหาของผม มันไม่ยุติธรรมกับคุณเลย ถึงจงเจียเป่าจะเป็นเมียผม แต่คุณยังเป็นนางฟ้าของคนหลายคน ผมแค่เสียงานของผมไป แต่คุณก็ไม่ควรทิ้งงานของคุณมาอยู่กับผมว่าไหม ดังนั้นผมคิดว่าคุณควรที่จะก้าวออกไปอย่างยิ่งใหญ่ ก้าวไปข้างนอก เป็นตัวของตัวเองทำให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณยังเป็นจงเจียเป่าคนนั้น ที่โดดเด่นสะดุดตาที่ผมเห็นครั้งแรกก็หลงเสน่ห์ คุณรู้ไหม ข้างนอกนั่นทุกคนเรียกผมว่าสวะ ดังนั้นคุณต้องยิ่งฮึดสู้ คุณต้องพิสูจน์ ให้พวกเขาได้เห็นทำให้พวกเขารู้ว่าคุณทำได้ ผมไม่แคร์แล้วที่คนข้างนอกว่าผมเกาะเมียกิน ผมแคร์แค่ว่าเมียผมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือเปล่า ดังนั้น คุณต้องรับงานนี้ ต้องสวยที่สุด อย่าทำให้แฟนคลับของคุณผิดหวังเข้าใจไหม ได้อยู่กับคุณ ฉันมีความสุขมาก อย่าคิดแบบนี้อีกเลยนะ งั้นคุณไปญี่ปุ่นกับฉันสิ พอถ่ายโฆษณาเสร็จ ก็เที่ยวสัก2-3 วันค่อยกลับฮ่องกง ผมไม่ไปดีกว่า ผมมีหลายอย่างที่ต้องทำที่ฮ่องกง คุณมีอะไรต้องทำเหรอ ผมไม่บอก ผมหิวแล้ว กินข้าวกัน งั้นเดี๋ยวพอเราไปถึงโรงแรม ค่อยประชุมกับคุณโอเคนะ ได้ บ๊ายบายอาเป่า เราไปกันได้แล้วซีเฟิร์นเธอเอากระเป๋าของคุณจงไปไว้ที่รถก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณครับลินหลิน ครั้งนี้ต้องดูแลอาเป่าแทนผมให้ดีๆนะ เพราะโฆษณาตัวนี้สำคัญกับเขามาก อเล็กซ์คุณไม่ต้องห่วง ครั้งนี้ฉันกับอาเป่าตั้งใจมาก ฉันเชื่อว่าพอปล่อยโฆษณาตัวนี้อาเป่าจะทำให้วงการบันเทิงฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง พูดแล้วนะ งั้นฝากด้วยนะ โอเค ลงเครื่องแล้วจะโทรหานะ ไม่ต้องหรอก ถ่ายโฆษณาเสร็จแล้วก็โทรมานะ
ไม่อยากให้ฉันโทรหาเหรอ ไม่ใช่ข้าไม่อยากให้คุณวอกแวกจงเจี้ยเป่าทำงานจะมืออาชีพตลอดไม่ใช่เหรอ รับปากฉัน อย่าไปงานฉลองครบรอบเด็ดขาด ผมจะส่งตัวเองไปให้พวกเขาดูถูกทำไม รับปากแล้วนะ ไม่ต้องห่วง เอาเป็นว่าลงเครื่องแล้วโทรหาผม Love you อาเป่าได้เวลาแล้ว อืม ไปเถอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เหมือนเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันบอกแล้วไง ถ้านายมีปัญหา ให้โทรหาฉัน ฉันจะรีบบินกลับมาช่วยนาย ถ้าฉันบอกว่าจะทวงผังซื่อคืน เธอจะช่วยฉันเหรอ เอาจริงหรือเปล่า ถ้านายจะเอาจริง ฉันช่วยแน่นอน อย่าล้อเล่นสิ ฉันไม่ได้ล้อเล่น ผังเจิ้นอี ฉันถามนายอีกครั้ง นายอยากทวงผังซื่อคืนจริงหรือเปล่า รีบตอบฉันมา ถ้าไม่ยอมตอบพ้นคืนนี้ไปทุกอย่างก็จะสายเกินแก้ นายเป็นลูกคนโตตระกูลผัง ให้นายทิ้งแสนล้านที่เดิมทีเป็นของนาย นายยอมเหรอ เธอช่วยฉันได้แน่นะ ฉันอยู่ข้างนายเสมอนะ แล้วจะมีวิธีไหน ฉันกับนายต้องเจอคนคนหนึ่ง คุณหนูคะคุณผังมาแล้วค่ะใช่ค่ะ เมื่อกี้เธอหมดธุระแล้วออกไปก่อน ได้ค่ะ พี่อยู่ด้วยเหรอ จะได้ข่าวว่าเมียพี่ไปถ่ายโฆษณาที่ญี่ปุ่นนี่นา บริหารเวลาเก่งจริง ๆ พอเมียไปก็มาอยู่ที่นี่กับพี่เยียนงั้นเหรอ จือซาน คืนนี้เธอไม่ต้องร่วมงานเลี้ยงครบรอบเหรอ หมายความว่ายังไง ฉันเห็นเธอมาตั้งแต่เด็ก ถือว่าไว้หน้าฉัน อย่าแย่งกับพี่ชายปล่อยวางซะเถอะ ผังเสื้อกรุ๊ปเนื้อก้อนนี้ เธอไม่มีความสามารถที่จะกลืนมันได้ พี่คิดว่าตัวเองเป็นใคร ฉันต้องเชื่อที่พี่พูดด้วยเหรอ รู้ไหมหลายปีมาดิฉันลำบากแค่ไหน ถูกรังแกแค่ไหน กว่าจะมีวันนี้ คืนนี้ฝันฉันจะเป็นจริง แต่บอกให้ฉันยอมแพ้เนี่ยนะ ฉันรู้ว่าพี่ชอบสวะคนนี้มาก แต่ว่าเขาเหมือนไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง พี่ว่าฉันกลืนผังซื่อกรุ๊ปไม่ไหวแล้วเขากลืนไหวเหรอ เขาสิจะติดคอตาย ฉันถามเธออีกครั้ง เธอจะไม่ยอมแพ้จริง ๆ ใช่ไหม ถ้าฉันผังจืดซานต้องการไม่มีใครแย่งได้ทั้งนั้น ใครคิดจะแย่งแล้วก็ ฉันไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น สวะคิดจะให้ทั้งสิ้นมาขู่ฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันรับรองได้เลย หลังจากวันนี้ไป พี่ไม่มีวันมีความสุข ฉันเป็นพี่แท้ๆของเธอทำไมทำกับฉันแบบเนี้ย พี่แท้ๆแล้วยังไง ตอนนี้ผังซื่อกรุ๊ปใหญ่ขนาดไหน อาณาจักรแสนล้านอยู่ตรงหน้าฉันอีกอย่าง ฉันก็แทบผังเหมือนกันทำไมฉันถึงไม่ได้ครอบครองผังซื่อกรุ๊ป ฉันยุ่งมาก ไม่รบกวนเวลาพวกพี่แล้ว คืนนี้ถ้าอยากเห็นว่าฉันยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็อย่ามาสายแล้วกัน แค่นี้ ในเมื่อเธอพูดแบบนี้ ฉันจะให้เธอดูอะไร ดูจบแล้วค่อยตอบ ถ้ารู้จักผู้หญิงในคลิปดีใช่ไหม ข้าเป็นเลขาของสามีเธอ พูดกับเธอตรงๆแล้วกัน 1 ปีก่อน ฉันส่งคาเมนมาอยู่ใกล้สามีเธอ คลิปนี้ ฉันกะจะให้เธอเป็นของขวัญขึ้นตำแหน่งในคืนนี้ ชอบไหม ทั้งสิ้นใช้วิธีสกปรกต่ำช้าแบบนี้มาเล่นงานใช่เหรอ เอาคลิปให้นักข่าว และบอกพวกเขาว่าสามีฉันมีผู้หญิงอื่นทำให้ฉันขายหน้าน้อยๆหน่อยฉันไม่เคยกลัวอะไรเลย ตอนนี้ฉันเป็นผู้ถูกกระทำอย่างมากฉันก็แค่หย่ากับเขาพ่อรักฉันจะตายพ่อต้องเข้าข้างฉันแน่ ตอนนี้ฉันต้องขอบคุณพวกพี่ด้วยซ้ำทำให้ฉันเห็นท่าแท้ของผู้ชายคนนี้ จะได้ทิ้งมันไปซะ ฉันทั้งสาวทั้งสวยแถมรวยมาก ฉันอยากสนุกกับผู้ชายกี่คนแต่งงานกี่ครั้งก็ได้ทั้งนั้น เธอคิดมากเกินไปแล้ว ฉันไม่เคยคิดที่จะใช้คลิปนี้ขู่เธอ ได้ให้เธอดูคลิปนี้ เพราะว่ามีข่าวร้ายจะบอกเธอ คิดจะทำอะไร คาเมนคนนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่
2 วันก่อนเขาไปหาหมอและพบว่าตัวเองเป็นเอส ฉันไม่รู้ว่าเธอกับสามีเธอ ไม่ได้ทำกันนานแค่ไหนแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัย ฉันว่าเธอรีบไปให้หมอตรวจดีกว่าไหม ใหญ่บ้าเธอขู่ฉันเหรอ เธอพูดแล้วฉันต้องเชื่อด้วยไง จดหมายนี้คือผลตรวจเลือดที่คาร์เมนให้ฉันมาเมื่อเช้า เอาไปดูสิ เป็นที่ระลึก จือซาน ตอนนี้มี2 ทางให้เธอเลือก ทางแรก เธอจะไม่เชื่อก็ได้ และไปร่วมงานฉลองของเธอต่อ เพลิดเพลินกับเกียรติยศที่พ่อของเธอ ประกาศว่าเธอคือผู้รับช่วงต่อ แต่เธอต้องยอมรับว่าถ้าเธอเป็นเอดส์จริง ๆ เธอต้องชี้แจงกับทุกคนว่าเธอมีความสามารถและสุขภาพดีพอที่จะดูแลอาณาจักรแสนล้านของผังซื่อกรุ๊ปได้ ทางที่2 คือเธออ้างเรื่องสุขภาพของเธอและลาออกจากหน้าที่ทั้งหมดในผังซื่อกรุ๊ป ฉันหาโรงพยาบาลชั้นนำในสวิตเซอร์แลนด์ให้เธอแล้ว เพื่อตรวจสุขภาพ ถึงเธอจะป่วยจริง ๆ ฉันรับรองว่าจะไม่มีข่าวเลือดรอดออกมาเด็ดขาด แต่ว่าเธอต้องอยู่ที่นั่นอย่างน้อยครึ่งปี ถ้าฉันรู้ว่าเธอกลับมา ฉันจะให้คาร์เมนแฉความลับทั้งหมดของเธอทันที ฉันรับรองชีวิตที่เหลือของเธอไม่มีทางได้เงยหน้าขึ้นมาอีก อยากสนุกกับผู้ชายกี่คน อยากแต่งงานกี่ครั้ง ฝันกลางวันมาเร็วไปสำหรับเธอ เธอเป็นคนฉลาด เลือกเอาเองนะ ท่านประธานครับ ดิสิน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง อ๋อ เรามาดื่มพร้อมท่านประธานนะครับ ดื่ม Cheers ดื่ม เย้พ่อครับยินดีด้วย ยินดีด้วยค่ะคุณลุง ทั้งสิ้นขอบคุณมาก Cheers มาถ่ายรูปกัน ผังจือซานขอลาออกจากหน้าที่ทั้งหมดในผังซื่อกรุ๊ปโดยอ้างว่ามีปัญหาสุขภาพ ก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่ม3 ชั่วโมง อีกอย่าง คืนนี้เขากับสามีเขาจะไปจากฮ่องกงด้วยเครื่องบินส่วนตัว ปลายทางเหมือนจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ อเล็กซ์ได้บอกเธอไหม ว่าเขาจะไปร่วมงานครบรอบคืนนี้ แล้วเขาก็คืนดีกับพ่อเขาแล้วไม่น่านะเธอลงจากเครื่องแล้วโทรหาเขาแต่เขาไม่รับอะเป่า เรื่องนี้มันแปลกๆนะ ที่รัก ฮัลโหล ฮัลโหลที่รัก คุณถึงญี่ปุ่นหรือยัง ถึงนานแล้ว คุณอยู่ไหนคะ ผมมาร่วมงานครบรอบผังซื่อกรุ๊ปไง คุณไม่เห็นข่าวเหรอ ผมกลับผังซื่อได้แล้ว แล้วผมจะได้ดูแลโครงการขนาดใหญ่ของบริษัทในเกาะลันเตาด้วย วันนี้คุณรับปากฉันแล้วว่าคุณจะไม่ไปไง โถเอ้ยเรื่องนี้จะให้เล่ากว่ายาวอ่ะรอคุณกลับมาแล้วผมจะเล่าให้ฟัง ที่รักผมไม่คุยด้วยแล้ว ตั้งใจถ่ายโฆษณานะดึกๆผมจะโทรหา โอเคค่ะ ฉันกินข้าวอยู่กับลูกค้า ที่รัก ยินดีด้วยนะ ขอบคุณที่รัก โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย อาซิน ครั้งนี้ขอบคุณเธอจริงๆ ถ้าไม่ได้เธอ ฉันว่าฉันคงกลับเข้าผังซื่อกรุ๊ปไม่ได้ ครั้งนี้ฉันรับปากพ่อของนาย ว่าถังซื่อของเราจะลงทุน10,000 ล้าน ในโครงการที่เกาะลันเตา ฉันรู้ว่าผังซื่อได้รับแรงกดดัน เพราะโครงการนี้ไม่น้อยทีเดียว ตอนนี้มี10,000 ล้าน ก็โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง แต่ว่าก่อนฉันลงทุนกับพ่อของนายฉันตั้งเงื่อนไข3 ข้อ โครงการนี้ต้องให้ฉันกับนายดูแลร่วมกัน เขายังเห็นแก่เงินเหมือนเดิมสินะไม่น่าตอนที่เขาดื่มกับฉันเมื่อกี้ถึงได้ยิ้มแก้มปริ ที่แท้เขาก็ได้จากเธอ10,000 ล้าน เพราะงั้นต่อไปนายก็อย่ายั่วโมโหพ่อของนายอีก ถ้าเขาโกรธแล้วไล่นายออกไปอีก10,000 ล้านนี้ก็เท่ากับเสียเปล่า แต่คิดว่าหลายปีนี้ฉันมีความสุขเหรอ ใช่
กองทุนบริษัทให้เงินฉันทุกเดือน แต่ถ้าใช้เกิน ก็ต้องกรอกเอกสารและชี้แจง คุณชายใหญ่ตระกูลผัง เป็นแค่เรื่องตลก หลายปีมานี้นายกับเมียนายมีความสุขดีไหม ฉันได้ยินคนอื่นพูดเขาอยากกลับเข้าวงการ นายรู้ไหม อาเป่าเขามีความคิดเป็นของตัวเองในหลาย ๆ เรื่อง แม้แต่สามีอย่างฉัน ก็คัดค้านไม่ได้ นายเคยคิดไหม หากตอนนั้นไม่แต่งงานกับเขาก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ หลาย ๆ เรื่องถ้าฉันเลือกได้อีกครั้ง ฉันอาจไม่ตัดสินใจเหมือนเดิมก็ได้ หลายปีมานี้ฉันอยู่ข้างนอกได้เห็นอะไรมากมาย ดังนั้นฉันเลยเข้าใจว่าเมื่อก่อนฉันเอาแต่ใจขนาดไหน นายเสียใจงั้นเหรอ คุณนายผัง คุณผังอยู่ไหมคะ อ๋อคุณผังเขา จะไปหาเขาเอง ขอโทษค่ะคุณถัง คุณนายผังเขา ไม่เป็นไร เธอออกไปก่อน ค่ะ มิเชล ได้ยินอเล็กซ์บอกว่าคุณไปถ่ายโฆษณาที่ญี่ปุ่น ราบรื่นไหม ราบรื่น อเล็กซ์ล่ะ ออกไปข้างนอกเหรอ เขามีเรื่องด่วนต้องออกไปประชุม เมื่อกี้เลยไม่ได้ไปรับคุณขอโทษด้วย ฉันแค่อยากมาเซอร์ไพรส์เขาที่นี่ เมื่อเขาไม่อยู่ ฉันจะกลับไปรอเขาที่บ้าน ตามใจนะ แต่เย็นนี้อเล็กซ์กับฉันต้องไปพบลูกค้ารายใหญ่กับพ่อของเขา เขาน่าจะไม่ได้กลับเร็ว ไม่เป็นไร ยังไงเขาก็ต้องกลับบ้าน ก็นั่นเป็นบ้านเขา ฉันยังไม่ได้ขอบคุณเลยที่คุณช่วยอเล็กซ์ เพราะคุณช่วยเขาถึงได้ในสิ่งที่ควรได้ ไม่ได้ช่วยธรรมดา แต่เป็นช่วยชีวิต จงเจียเป่า คุณเคยคิดบ้างไหม ตั้งแต่อเล็กซ์แต่งงานกับคุณ คุณทำให้เขาแย่แค่ไหน หมายความว่าไง ฉันยอมรับคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่ง จากผู้หญิงที่โตในต้าเจียวจูกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์คนดังในวันนี้ได้ แต่งงานกับเศรษฐีเป็นสะใภ้แสนล้าน แต่บางครั้งโลกใบนี้ แค่เคยสนุกก็พอแล้วได้เวลาก็ควรไป คุณอยากพูดอะไร คุณกับอเล็กซ์มันอยู่คนละโลกกัน คุณปล่อยเขาไปเถอะคืนอยู่ด้วยกันต่อไป ไม่มีวันจบสวยแน่ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันกับสามีเรารักกันดี เราไม่เลิกกันง่ายๆหรอก รักเหรอ เพราะอเล็กรักคุณ จนเขาเกือบสูญเสียมรดกแสนล้าน ราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไปหรือเปล่า ปัญหาคืออเล็กซ์อุตส่าห์ทำให้พ่อเขายอมรับเขาได้ คุณว่าเขาจะอยากกลับไปอยู่ในช่วงนั้น ที่ไร้อำนาจที่ทุกคนเจอเขาและหันหลังกลับงั้นเหรอ ใช่ บางครั้งเขาก็คิดอะไรง่ายไปหน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าเขาโง่ ถ้าให้เขาเลือกอีกครั้งเขาไม่แต่งงานกับคุณแน่นอน ทั้งสิ้นกลับมาครั้งนี้คุณมีจุดประสงค์อะไร คุณรู้ไหมทำไมผังกัวต้งถึงหายโกรธอเล็กซ์ เพราะว่าฉันรับปากเขาว่าตระกูลถังของเราจะลงทุนในโครงการของเขาที่เกาะลันเตา ฉันใช้เงินเป็น10,000 ล้าน ตอนนี้อเล็กซ์ถึงได้กลับเข้ามาอีกครั้ง จงเจียเป่า ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า คุณเกือบทำให้อเล็กซ์เสียเงินแสนล้าน แต่ฉันช่วยเขาเอาแสนล้านกลับมาได้ ถ้าคุณเป็นอเล็กซ์จะเลือกคุณหรือเลือกฉัน คนอย่างพวกคุณเอาแต่วาดฝันจะแต่งงานกับเศรษฐี แต่คุณรู้ไหม เราตั้งหากเศรษฐีตัวจริง คุณเข้ามาได้ไหม เราเป็นคนตัดสินใจ ขอแค่เราไม่พอใจไม่ชอบใจ ก็แต่พวกคุณออกไปได้ทุกเมื่อ จงเจียเป่า มี2 คำที่คุณต้องจำไว้ ไม่ว่าคุณจะขยันยังไง ก็เปลี่ยนพื้นเพคุณไม่ได้ คุณจะไม่มีวันได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา คุณอยู่ที่นี่ต่อไปมีแต่จะยิ่งอึดอัด คุณไปซะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผัง คุณลุง ขอโทษค่ะ
คุณถังเป็นไรครับ เมื่อกี้คุณนายผังเข้าไป แล้วก็ทะเลาะกับคุณถังค่ะ กลับมาแล้วเหรอ วันนี้ไปก่อเรื่องที่ผังซื่อทำไม คุณพูดอะไรคะ เมื่อกี้ผมอยู่บริษัท ถูกพ่อเรียกไปด่านานมาก เขาบอกว่าวันนี้คุณไปที่บริษัทและทะเลาะกับถังซินในห้อง คุณทำอะไร ใครทำอะไรให้คุณถึงต้องไปด่าถังซินถึงที่นั่น ฉันด่าเธอตอนไหน ใครบอกคุณคะ ทั้งบริษัท ทุกคนเห็นถังซินถูกคุณด่าจะร้องไห้ออกมาจากออฟฟิศยังไม่ยอมรับอีก คุณไม่เชื่อใช่เหรอ คุณไปถามถังซินสิ วันนี้ใครด่าใครก่อนกันแน่ ผมก็อยากถามเขา แต่เขาไม่ยอมรับสายผมเขาต้องเสียใจมากแน่ คุณไม่เชื่อฉันใช่ไหม ฉันเป็นเมียคุณนะ ๆใช่ เพราะคุณเป็นเมียผม ยิ่งไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ในเวลาแบบนี้ คุณก็รู้ว่าพ่อผมไม่ชอบคุณมาตลอด คุณจะไปก่อเรื่องที่บริษัท รู้ไหมว่าผมคิดทุกวิธีทำให้เขารับผมกลับมาที่ผังซื่อคุณทำแบบนี้เพราะจงใจทำลายผมใช่ไหม หลายปีมานี้ยังทำลายผมไม่พอเหรอ ผังเจนอีเมื่อกี้คุณพูดอะไร คุณโทษฉันเหรอ โทษว่าฉันจะให้คุณช่วยมรดกของผังซื่อกรุ๊ปเหรอ ผมไม่ได้พูด ปากคุณไม่ได้พูด แต่ใจกับการกระทำของคุณมันชัดเจนมาก เสียใจที่เลือกฉันเหรอ ไม่ต้องพูดแล้ว ผมไม่อยากทะเลาะด้วย เสียใจที่แต่งงานกับ เลิ ฉั ก นเหร พู อ ดได้แล้ว ผมจะไปอาบน้ำ หยุดเดี๋ยวนี้ ตอบฉันมา ตอบอะไร คุณเสียใจที่แต่งงานกับฉันเหรอ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย คุณเมาเหรอ คุณดื่มไปกี่แก้ว เปล่า เมาใช่ไหม ตอบ เนี่ย มาว่าเสียใจที่แต่งงานกับฉันใช่ไหม ผมไม่อยาก ตอบ ผมไม่อยาก มานะ คุยกับ ตอบ คุณ มาเดี๋ยวนี้ ดื่มสิ ตอบมา ไปดื่มเหล้าของคุณ ตอบ ไม่ยุ่งกับ มา ผม ใช่ ผมเสียใจ ที่ผ่านมาผมอดทนมาพอแล้ว ผมไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีก ผมคือผังเจิ้นอี คุณชายใหญ่ตระกูลผังมรดก100,000 ล้านรอผมอยู่ ผมไม่อยากถูกใครดูถูกอีกฟังให้ดีนะ ถ้าเป็นคนทำให้ผมสูญเสียทุกอย่างอีก ผมไม่ปล่อยเขาไว้แน่ ถ้าเข้าใกล้ฉันกว่านี้ฉันจะร้องให้คุณช่วย ออกไป ออกไป นี่ผมขอเตือนนะ ถ้าทำให้ถังซินกับพ่อผมโกรธอีก คอยดูว่าผมจะจัดการกับคุณยังไง ได้ยินไหม ช่วยฉันด้วย พี่ถามว่าได้ยินไหม อาซิน อาซิน เธออยู่ไหนอาซิน นี่เธอเมาเหรอ แม้แต่นายก็ไม่ชอบฉันเหรอ อาซิน เมื่อวานพวกเรา ไม่ต้องห่วง เรายังเป็นพาร์ทเนอร์กัน แล้วถ้าฉันไม่อยากเป็นแค่พาร์ทเนอร์ล่ะ นายมีเมียแล้วนะ วันนั้นเธอพูดถูก ฉันอุตส่าห์ได้กลับเข้าผังซื่อ ฉันจะไม่ให้ใครมีโอกาสไล่ฉันไปอีก ที่จริงเราก็เหมือนกัน เราถูกควบคุมตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ ตอนนี้เราตัดสินใจเองแล้ว ถ้าเราร่วมมือกัน แม่เธอกับพ่อฉัน พวกเขาสู้เราไม่ได้แน่ ถึงตอนนั้นก็ทำให้พวกเขาหุบปาก ตอนนี้ไม่สะดวกรับสายโปรดฝากข้อความไว้ ผังเจนอีฉันจะบอกให้นะ ฉันจงเจอเป่ามีขีดจำกัดเลิกหลบสักที คุณหายตัวไป2 อาทิตย์แล้วนะ ทำแบบนี้กับฉันใช่ไหม ถ้างั้นฉันจะบอกคุณไว้ ฉันไม่กลัว และฉันจะตอบโต้อเล็กซ์อยู่ไหน ทำไมเขาไม่มาเอง คุณผังกับคุณถังซินไปประชุมที่ LA ครับ เดือนหน้าถึงจะกลับ เขาให้คุณมาบอกอะไรฉัน คุณนายผัง วันนี้ผมมาในฐานะทนายของคุณผัง และที่ปรึกษาทางกฎหมายของผังซื่อกรุ๊ป อุทธรณ์ต่อศาลเพื่อยื่นฟ้องหย่ากับคุณจงเจียเป่า นี่เป็นสัญญาการหย่าที่ผังเจิ้นอีส่งให้คุณ ในนี้ระบุชัดเจนถึงค่าเลี้ยงดูที่เขาเสนอให้ ดูสิครับว่ามีปัญหาอะไรไหม
เขาให้ค่าเลี้ยงดูฉันเท่าไหร่ จากที่ผมหาเลยกับคุณผังจำนวนค่าเลี้ยงดูที่ทางเรายินดีจ่ายคือ 200 ล้าน 200 ล้าน เขาจะใช้เงิน 200 ล้านไล่ฉันเหรอ ถ้าคุณนายผังไม่พอใจกับตัวเลขนี้ผมจะกลับไปหารือกับคุณผังให้ใหม่นะครับ แล้วตัวเลขที่คุณต้องการก็คือ 2,000 ล้าน คุณนายผังตัวเลขนี้ คุณกลับไปบอกอเล็กซ์ ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายก็เจอกันที่ศาล ไม่เคยมีใครชนะตระกูลผังในศาลเลยสักครั้งเลยนะครับ และถ้าเรื่องขึ้นศาลเราจะทำให้คุณแพ้อย่างน่าสมเพชแม้แต่ 200 ล้านก็ไม่ได้ ขอบคุณนะเจฟฟรีย์ แต่ฉันจงเจียเป่าไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ ฉันมีวิธีของฉันทำให้เขาจ่าย 2,000 ล้านให้ฉันอย่างเต็มใจ อาเป่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะใครทำร้ายเธอ อเล็กซ์ทำร้ายฉัน เมื่อคืนเขาเมามากแล้วกลับมาที่บ้าน พอกลับมาถึง ก็ตรงเข้าไปเก็บของในห้อง ฉันถามเขาว่าคบกับถังซินใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ ฉันก็เลยรั้งเขาไม่ให้เขาไป เขาก็ผลักฉันลงพื้น แล้วก็ทุบตีฉัน ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ความจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำร้ายฉัน แต่ฉันไม่กล้าบอกเธอ ฉันไม่อยากให้เธอเป็นห่วง จริงฉันทนอเล็กซ์ไม่ไหวแล้ว ฉันจะหย่ากับเขา แต่ฉันไม่อยากปล่อยเขาไปแบบนี้ ฉันจะเอาของที่ฉันควรได้คืน จริงหืม เธอจะช่วยฉันใช่ไหม ยายโง่ ฉันก็ต้องช่วยเธออยู่แล้ว ว่าแต่จะให้ฉันช่วยยังไง ฉันอยากให้เธอทำเรื่องที่เธอถนัดที่สุด ทำให้คนทั้งฮ่องกงรู้ ว่าผังเจิ้นอีทำร้ายภรรยา ฉันจะทำให้เขาสูญเสียทุกอย่าง ได้ ฉันกับนิตยสารของฉันจะซัพพอร์ตเธอเต็มที่ เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปเธอ แล้วก็ทำสกู๊ป มีคนกระซิบมาว่าผังเจิ้นอีทำร้ายภรรยา แต่ทำแบบนี้ เธอจะเดือดร้อนหรือเปล่า จะไม่กลัวแล้ว ฉันจะซัพพอร์ตเธอ ขอบคุณนะจิ้งอี ไม่เป็นไร มีฉันอยู่ไม่เป็นไรนะหึไม่เป็นไร คุณชายแสนล้านทำร้ายภรรยาสาวสวยไม่ขอตอบ เมียแกจะทำอะไร ครั้งนี้เธอจะทำอะไรอีก ผมจะตีผู้หญิงได้ยังไง เขาใส่ร้ายผมจะชัด ฉันไม่สนว่าแกตีเธอจริงไหม ปัญหาคือคนทั้งฮ่องกงเชื่อว่าลูกชายฉันผังหัวโต้งทุบตีเมีย และโทษที่ฉันสั่งสอนให้ลูกชายเป็นคนแบบนี้ ที่แท้เพราะก็กลัวเสียหน้าละสิ หลิวเวิง อ๋อ คนกว้างขวางช่วยจัดการได้ไหม คนทำสื่อพวกนี้น่ะไม่สนหน้าใครทั้งนั้น เรื่องของพ่อตัวเองก็ยังเขียนเขาแค่ยอดขายดีก็พอ ถึงจะไปคุยกับพวกเขาก็ตอบแบบขอไปทีพอฉบับหน้าออกมาอย่างมากก็แค่ขอโทษ ในพื้นที่เล็กๆ ในเล่ม แต่นิตยสารออกมาแล้ว เงินก็ได้แล้ว พวกเราจะทำอะไรได้ล่ะ แต่ผมไม่ได้ตีเขาจริงๆ เจฟฟรีย์โทรหาทนาย ฉันจะฟ้องบริษัทนิตยสาร นี่แกยังขายหน้าไม่พออีกเหรอ อยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งเฉายิ่งดีหรือไง แกขอหย่ากับเมียแกไม่ใช่เหรอ พอตกลงกันไม่ได้เลยมาไม้นี้หรือเปล่า เจฟฟรีย์นายคุยกับทนายของจงเจียเป่าใช่ไหม ผลเป็นยังไงบ้าง อาทิตย์ที่แล้วทนายตัวแทนของคุณนายของคุณจง เด็กร้องค่าเลี้ยงดูจากพวกเราต่างกับที่เราเสนอมาก ดังนั้นคุณชายไม่เห็นด้วยเลยปฏิเสธครับ พวกเขาเรียกมาเท่าไหร่ 2,000 ล้านครับ ผมไม่เห็นด้วยที่ต้องให้เยอะแบบนั้น 2,000 ล้าน ทรัพย์สินของบริษัทจดทะเบียนข้างนอกจะไม่มากขนาดนั้น ถ้าให้ก็เสียเปรียบสิ จงเจียเป่าคนนี้ ไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ ต่อให้ผังเสื้อของเราเลิกจ้างพนักงานสักคนหรือคนขับรถ ก็มีค่าชดเชย แล้วครั้งนี้เป็นการไล่ลูกสะใภ้ที่ฉันเกลียดที่สุด นี่พ่อ 2,000 ล้าน คุ้มค่า
พูดออกไปก็ไม่ขายหน้า อะไรเนี่ย พ่อจะยอมให้เขาจริงๆเหรอ งั้นเดี๋ยวแกโทรหาเมียแก บอกให้เขาออกมาคุยกันต่อหน้า แกต้องบอกกับเขาด้วยตัวเอง ถ้าเขาอยากได้เงิน 2,000 ล้าน ต้องรับปากเงื่อนไขของแกด้วย ถ้าหากเขาไม่รับปากแกก็บอกเขาไปว่า ฉันจะทำให้เขาไม่ได้เลยสักแดง ยอมมาเจอฉันแล้วเหรอ คุณทำเรื่องพวกนี้เพราะอยากให้ผมมาเหรอจงเจเป่า คุณไม่คิดว่าตัวเองน่าเบื่อเหรอ ผังเจิ้นอี คุณหลบหน้าฉันมาตลอด คุณบีบให้ฉันทำแบบนี้เอง โอเค งั้นถามหน่อย ทำยังไงถึงจะยอมถอย ถอยเหรอ เหมือนคนที่เริ่มก่อนไม่ใช่ฉันนะคุณขอหย่ากับฉันเพียงฝ่ายเดียว ใช้เงิน200 ล้านไล่ฉันไป อ๋อ ที่แท้คุณก็อยากได้มากกว่านี้ งั้นก็บอกมาสิทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย ยังไงก็เป็นสามีภรรยากัน จบกันดีๆไม่ได้เหรอ จบกันดีๆเหรอ ตอนแรกเราก็รักกันดี ใครที่ทำลายความสัมพันธ์ของเรา ไม่ใช่ฉันแน่ ฉันถามคุณหน่อย คุณจะหย่าให้ได้ใช่ไหม อาเป่า คำถามที่คุณถามผมวันนั้น ผมจะตอบอีกครั้ง ผมเสียใจมากที่2 ปีก่อนเลือกแต่งงานกับคุณ เกือบทำให้ผมสูญเสียเงิน100,000 ล้าน ผมไม่อยากใช้ชีวิตเหมือน2 ปีที่ผ่านมาอีก คุณจำได้ไหม ครั้งแรกที่คุณพาฉันไปกินข้าวที่บ้าน คุณบอกว่าพ่อคุณเสียมารยาทกับฉัน แล้วพาฉันไปบนเขา ถามฉันอย่างจริงใจว่า ให้คุณดูแลฉันได้ไหม ตอนนี้คุณกลับคำเหรอ ถือว่าผมทำผิดต่อคุณโอเคไหม แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาให้คุณด้วย พ่อผมรับปากแล้ว จะให้คุณ2,000 ล้าน แต่ว่าคุณต้องรับปากเขา1 เงื่อนไข เงื่อนไขอะไร เขาต้องการให้คุณร่วมมือกับผังซื่อกรุ๊ป ฟ้องสกู๊ปแมกกาซีนกับหลีจิ้งเอ๋อว่าลงข่าวเท็จทำลายชื่อเสียงของผมกับผังซื่อกรุ๊ป เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ทำไมต้องทำแบบนี้ ง่ายมากเลย พวกเราแท้ผัง จะไม่ยอมให้นักข่าวเขียนข่าวมั่ว ครั้งนี้ถือว่าหลีจิ้งเอ๋อโชคไม่ดี เราฆ่า1เพื่อเตือน100 พังกัวต้งอยากใช้2,000 ล้าน ให้ฉันหักหลังเพื่อนรักของฉันเหรอ ไม่ใช่หักหลัง แต่ใช้ 2,000 ล้านแลกกับเพื่อนดีๆ คนหนึ่ง ที่จริงมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า ทำไมฉันรู้สึกว่า ตอนนี้ฉันไม่รู้จักคุณเลย แบบนี้ยิ่งดี คุณไม่รักผมแล้ว ผมจะได้ไม่รู้สึกผิด ฉันต้องขอบคุณงั้นเหรอ ถือว่าเงิน 2,000 ล้าน เป็นบัตรไถ่โทษที่ผมให้คุณ รับไว้เถอะ ผมจะได้ไม่รู้สึกผิดมากไปกว่านี้ ให้ฉันรับไว้แล้วฉันล่ะ แล้วมันโนธรรมของฉันล่ะ คุณเลิกหลอกตัวเองได้แล้ว ตอนแรกที่คุณหลอกใช้หลีจิ้งเอ๋อ ตอนนั้นคุณเห็นเขาเป็นเพื่อนรักคุณหรือเปล่า คราวก่อนเล่นงานหวังอีเหยียน ครั้งนี้เล่นงานผม คุณเห็นเขาเป็นแค่หมากของคุณ หมาก1 ตัว มันก็มีวันหมดประโยชน์ ใช้เสร็จก็ทิ้งสิหืม เอาละผมพูดเงื่อนไขของผมหมดแล้ว จะตกลงไหม คุณคิดเอาเอง จะรอข่าวจากคุณ ถ้าฉันรับเงื่อนไขของคุณ คุณต้องรับปากฉันเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร ใน3 ปีนี้คุณห้ามแต่งงานกับถังซิน ฉันจงเจียเป่าก็ต้องรักษาหน้า ฉันไม่อยากให้คนอื่นหัวเราะว่าหลังสามีทิ้งฉันก็ไปแต่งงานกับคนอื่นทันที คุณจะยอมไหม ได้ ตกลงตามนี้ ไม่ถามพ่อคุณก่อนเหรอ คุณทำเรื่องที่ผมให้ทำให้สำเร็จ ผมก็จะรักษาสัญญา สวัสดีค่ะ ฉันคือจงเจียเป่า ช่วงนี้ข้างนอกมีข่าวลือไม่จริงและคำกล่าวหามากมาย เกี่ยวกับฉันและผังเจิ้นอีสามีฉัน ข่าว ใน ด่ว วัน นนี้ฉันอยากบอกครอบครัวฉัน เพื่อนฉัน และแฟนคลับที่สนับสนุนฉันมาตลอด ฉันอยากชี้แจง2 เรื่อง เรื่องแรก ฉันกับคุณผังเจิ้นอี ได้หย่ากันเรียบร้อยแล้ว เราหย่ากันโดยเห็นพ้องต้องกันทั้ง2 ฝ่ายและเข้าใจกัน
และไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องที่สองที่ฉันอยากชี้แจงให้ชัดเจน คือตั้งแต่ได้รู้จักคุณผัง จนเราคบกัน แต่งงาน และในการใช้ชีวิตแต่งงานของเรา เขาไม่เคยใช้ความรุนแรงใด ๆ กับฉัน ร่างกายฉันไม่เคยได้รับบาดเจ็บใด ๆ ดังนั้นข่าวที่บอกว่าเขาทุบตีฉันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ และหนึ่งในนั้น นิตยสารบันเทิงสกู๊ปแมกกาซีนไม่ได้รับความยินยอมจากฉันหรืออำนาจจากฉัน เขาเผยแพร่รูปภาพจำนวนมากที่สงสัยว่าเป็นรูปแต่ง ใส่ร้ายคุณผังว่าใช้กำลังทุบตีฉันจนบาดเจ็บ ฉันกับผังซื่อกรุ๊ปจึงร่วมกันแจ้งความเพื่อขอความช่วยเหลือ ฟ้องสกู๊ปแมกกาซีนกับคุณหลี่จิ้งหัวหน้าบรรณาธิการที่ใส่ร้ายพวกเรา บริษัทนิตยสารถึงกับใช้วิธีสกปรกต่ำช้าแบบนี้ เพื่อกระตุ้นยอดขายและหลอกลวงผู้อ่าน